สวัสดีครับมาพบกับทิปแอนทิกกันอีกแล้วนะครับผมทิปแอนทิก EP ที่11นี้เรามาดูวิธีการทำตัวหนังสือหลบวัตถุนะครับหรือว่าให้ตัวหนังสือหลบวัตถุอย่างเงี้ยนะครับผมทำยังไงนั้นเราไปเริ่มดูกันเลยดีกว่าครับผมเริ่มแรกนะครับผมเราก็มาดูที่วัตถุนี้ก่อนนะครับเราต้องให้วัตถุเนี่ยอยู่ข้างบนตัวหนังสือนะครับตอนนี้ตัววัตถุเนี่ยเขาอยู่ด้านล่างตัวหนังสืออยู่นะครับผมก็ทำการเลื่อนให้เขามาอยู่ด้านบนนะครับโดยการคลิกขวานะครับเลือก Align นะครับเลือก Bring to Font เนี่ยนะครับผมจากนั้นเราก็มาที่แถบเมนู Object เนี่ยนะครับมาเลือก Text Wrap เนี่ยนะครับผมแล้วก็ Make ได้เลยครับเท่านี้ Object เนี่ยก็จะอยู่ตัวหนังสือก็จะหลบ Object เราไปเลยครับผมหรือเราต้องการให้ตัวความกว้างของช่องว่างระหว่างตรงนี้นะครับตัวนี้นะครับช่องว่างระหว่างตัวหนังสือกับ Object เพิ่มมากขึ้นเนี่ยเราก็จะมาที่ Object เนี่ยครับผมเลือก Text Wrap แล้วก็เลือก Text Wrap Option นะครับตอนนี้เขาก็จะเป็น6 byte อยู่นะครับผมเราก็เพิ่มความกว้างไปได้เลยครับแล้วแต่ความสวยงามของเราหรือว่าแล้วแต่คอลัมน์ของเรานะครับผมเท่านี้ก็เรียบร้อยครับผมเป็นไงบ้างครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับสำหรับการใช้ตัว Text Wrap นี้มีประโยชน์ในการออกแบบมากเลยครับเพราะเราสามารถนำไปใช้เป็นลูกเล่นได้เยอะเลยครับผมลองเอาไปเล่นกันดูแล้วกันนะครับผมสำหรับ Tip and Trick EP นี้ถ้าเกิดชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ Tip and Trick EP หน้าเป็นเรื่องอะไรนั้นฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ